ดูดิเหมือนโรงแรมลอยน้ำอะข้างนอกมีน้ำตกกันสวยไหมเหมือนรูปวาดเลยสวยมากเพราะเพื่อนเคยเจอแบบหมีวิ่งแถวนี้นะดูดิตรงนี้จะเป็นบูธของทัวร์อะไรต่าง